นะครับ29 31เลยนะครับลมหายใจผมอุปกรณ์ที่ผมใช้นะครับก็จะมี ESP32 ขนาด30พินนะครับแล้วก็จะมีตัว extension board ของ ESP32 นะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีตัวนี้นะครับเพื่อนๆใช้เบสบอร์ดก็ได้นะครับแต่ผมใช้ตัวนี้เนี่ยเพื่อความสะดวกในการใช้งานตัวพินต่างๆนะครับเราก็เสียบไปลักษณะแบบนี้เดี๋ยวค่อยปึ๊บนี่นะครับแล้วก็จะได้พินไว้ใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็อีกตัวนึงครับเป็น DST11 นะครับอุปกรณ์วัดความชื้นและอุณหภูมินะครับสำหรับทำโครงงานนี้เนาะการต่อใช้งาน DST11 นะครับกับตัว ESP32 นะครับเพื่อนๆหยิบขึ้นมานะครับก็จะเห็นเป็น3ขานะครับซ้ายมือสุดนี้ก็คือขาบวกขากลางเป็นขาเอาพุทนะครับขาขวาสุดนี้ก็เป็นขาลบนะครับเพื่อนๆใช้สายจัมเปอร์นะครับต่อเข้าไปอย่างนี้นะครับโอเคสีม่วงกับสีเขียวเป็นไฟลบนะครับก็จับสีม่วงกับสีเขียวก่อนนะครับโอเคนี้ไฟบวกนะครับแล้วก็เขียวเป็นไฟลบมาดูตัว extension ของ ESP32 นะครับก็จะเห็นแถวนะครับสัญลักษณ์ซ้ายมือสุดนะครับตัว G นะครับแถวนี้ทั้งหมดนะครับมันจะเป็นกาวนะครับตรงกลางนะครับ V นะครับเห็นไหมเอ่ยปึ๊บเป็นไฟบวกทั้งหมดนะครับแล้วก็ S นี่คือ Signal นะครับคือสัญญาณนะครับก็จะเป็นแถวนี้มันไม่ได้ถึงกันนะครับมันก็จะแยกของแต่ละพินของแต่ละ D นะครับพินอันนี้ก็จะเป็นผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับ23อะไรประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวโครงงานนี้ครับเราใช้พินที่15นะครับ D15 โอเคเราจับสีม่วงนะครับไฟบวกนะครับแถวนี้เราทราบไปแล้วเป็นไฟบวกนะครับเราจิ้มเลยจึ๊กโอเคแล้วก็สีเขียวนะครับไฟลบเอาสีเขียวนะครับจิ้มไฟลบจำได้ไหมครับแถวนี้ไฟลบทั้งหมดเลยจิ้มไฟลบจึ๊บโอเคแล้วก็ขากลางนะครับสีน้ำเงินนะครับขาเอาพุทนะครับก็จิ้มขวามือสุดนะครับของ D15 นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้ครับง่ายๆเสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็ใช้สายซีเรียลนะครับเสียบนะครับสายนี้เป็นสายชาร์จที่จะต้องมีการรับส่งข้อมูลได้ด้วยนะครับถ้าเป็นสายชาร์จราคาถูกนะครับมันจะไม่มีการรับส่งข้อมูลนะครับมันจะชาร์จไฟได้อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็เอา USB นะครับเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับบนคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อนๆเปิด Arduino IDE ขึ้นมานะครับของผมจะใช้เวอร์ชัน 2.3.4 นะครับผมลืมบอกไปนิดนึงนะครับผมจะไม่ได้สอนวิธีการลงไดเวอร์นะครับของตัว ESP32 กับคอมพิวเตอร์นะครับขอให้เพื่อนๆเนี่ยศึกษาในการติดต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำเรียบร้อยแล้วนะครับให้เพื่อนๆมาที่ตัวไฟล์นะครับแล้วก็ example นะครับแล้วที่ basic แล้วก็มาที่ Bing นะครับรอแป๊บหนึ่งเนาะตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสั่งให้ตัว ESP32 เราเนี่ยไฟกระพริบนะครับให้เพื่อนๆมาที่บรรทัดที่28นะครับเปลี่ยน LED built-in ตรงนี้เป็นเลข2นะครับเลข2แล้วก็เลข2 3ที่นะครับแล้วเพื่อนๆทำการอัปโหลดนะครับถ้าเพื่อนๆอัปโหลดไม่ได้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปศึกษาวิธีการ connect ESP32 กับตัวคอมพิวเตอร์เราก่อนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเทสเบื้องต้นนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยเตรียมความพร้อมเรียบร้อยหรือยังนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับไอ้ที่เห็นกระพริบอยู่นี่คือเป็นข้อมูลเก่านะครับแล้วบางทีร้านที่เราซื้อเนี่ยเขาอาจจะเทสไอ้ตัวกระพริบมาให้เราแล้วนะครับเพื่อความชัวร์เนี่ยเราเทสอีกทีหนึ่งนะครับโอเคกำลังอัปโหลดนะครับโอเคถ้าเพื่อนๆอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไฟตัว LED ตรงนี้ก็จะกระพริบนะครับเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ
แต่ถ้าเปิดมาแล้วยังกระพริบเป็นกระพริบอย่างนี้อยู่นะครับบางทีอาจจะมีข้อมูลเก่าอยู่นะครับให้เพื่อนๆเพื่อความชัวร์นะครับเปลี่ยนตรงนี้ดีเลย์นะครับจาก1 วินาทีมาเป็นสักครึ่งวินะครับถ้าของเพื่อนใช้งานได้เนี่ยมันจะต้องกระพริบเร็วขึ้นนะครับดาวน์โหลดอีกทีนึงนะครับขอให้เพื่อนๆทดสอบแบบนี้ให้ได้นะครับเพื่อที่เวลาเราทำใบงานถัดไปเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าไอตัวบอร์ดของเราเนี่ยปกติดีนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าบอร์ดเราผิดปกติเนี่ยเราไปเขียนโปรแกรมแทบตายก็ไม่ออกนะครับผมเคยสงสัยนะครับว่าทำไมมันคอมไพล์แล้วก็อัปโหลดนานมากเลยนะครับไม่เหมือนพวก Arduino นะครับ Arduino เนี่ยมันคอมไพล์แล้วอัปโหลดแป๊บเดียวเองนะครับ EP32 ของผมเนี่ยนานมากเลยนะครับกว่าจะอัปโหลดได้แต่ละทีเห็นไหมครับอันนี้การเปลี่ยนแปลงนะครับตัวไฟตัวนี้กระพริบถี่ขึ้นแล้วโอเคเราพร้อมที่จะไปทำงานของเราแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆเทสอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเปิดไฟล์นี้ขึ้นมานะครับผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description ของคลิปนะครับโอเคนะครับก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสั้นๆง่ายๆแค่นี้เองนะครับแค่50 กว่าบรรทัดนะครับไม่พูดพันทำเพลงนะครับเพื่อนๆอัปโหลดเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเออร์เลอร์นะครับเดี๋ยวเราแก้เออร์เลอร์กันไปทีละจุดนะครับเพื่อนๆจะได้รู้ด้วยนะครับว่าเออร์เลอร์แบบนี้ควรที่จะแก้แบบไหนนะครับโผล่มาแล้วนะครับตรงนี้นะครับ DHT นะครับ no sort file all directory นะครับก็คือหาตัว library ตัวนี้ไม่เจอนะครับเพื่อนๆมาที่ตัวนี้นะครับเมนูนี้ include library แล้วก็ manage library นะครับเพื่อนๆพิมพ์หานะครับ DHT enter นะครับแล้วก็หาติดตั้งตัวนี้ครับ DHT sensor library นะครับตัวนี้ install นะครับกด install ปึ๊บโอเค install เสร็จแล้วนะครับทำการอัปโหลดอีกทีหนึ่งนะครับดูสิว่าจะผ่านไอตัว error เมื่อกี้นี้หรือเปล่านะครับโอเคมา error อันใหม่นะครับก็คือ library ตัวนี้นะครับ blynk นะครับ simple esp32 นะครับให้เพื่อนนะครับมาที่เดิมนะครับ sketcher นะครับ sketch แล้วก็ include library manage library นะครับพิมพ์หานะครับ blynk นะครับ enter นะครับให้เพื่อนๆมาหาตัวนะครับมันจะขึ้นมาเยอะหน่อยมันจะเป็นสั้นๆไงสั้นตัวนี้นะครับ install